ไอ้ก็ไอ้ผมช่างเยื่อยางตรงมาไอ้ที่มันใหญ่เกินโดนแล้วไม่อยู่โอ้โหกัดตรงหน้าเลยอ่ะกัดตรงหน้าเลยโดนแล้วครับโอ้ยยกดิเขย่าล้างก่อนตรงหน้าเลยอ้าว เรียบร้อยเลยให้เขาท่าเลยสุดยอดอะของจริงว่ะ
อะไรวะโอ้โหถ่ายอะไรปลาไปไหนแล้ว เหยื่อสองสายอยู่นะครับ ตอนนี้ปลาวิ่งออกบ่อนู้นไปแล้วนะครับ แกงเก็บนะครับ แล้วก็บอกว่าหลุด
ใหญ่ครับนี่ใหญ่เลยครับอยู่ปะเนี่ยโอ้โหลงมายันหลังแล้วนะอยู่ปะวะ อยู่ไง รอตรงนั้นเลยรอตรงนั้นเลย มานะแท้ นี่เขาแล้วครับ หัวหน้าเหยื่อไงครับ ดูแบนคันนี้ เดี๋ยวดิโอ้ยดูคันนี้ดูคันนี้ แต่ปลาไม่รู้อยู่ปลานะครับ อยู่ดิ อยู่อย่างงัดเยอะครับตังค์ยังไม่ได้จ่ายครับ เฮ้ยใจเย็นเอ้าอันไหนวะโน่น มันไม่ได้อยู่ปลายๆอะพี่ เอาเรื่องไงอ่ะ ต้องจับสายยกขึ้นมา ผมว่า ไอ้ฝากทีนะ ต้องเดือดร้อนคนอื่นอีกด้วยเรื่องอะ โอ้ย เอ้ยบาดมือปลาอยู่ไกลด้วยโอ้ปลาอยู่นู่นโอ้โหสวยเลยครับ ตรงนี้มันพันเลยพี่มันพาพี่พันไป2-3 รอบแล้วอะนี่กัดอะไรเนี่ยกบเหรอ ใช่เอ้ยเดี๋ยว กบพี่ส่งขนาดนี้เหรอ ทำไมอ่ะ โหดที่เป็นผมนึกว่านอนยาง มันก็แล้วแต่เทคนิคเว้ย มันก็รุดทุดไปเรื่อยไง ไม่เกี่ยวหรอก โอ้พันนิ้วด้วย บาดมือสักทีนึงเหอะช็อกถึงนี้แล้วพี่จับช็อกยกขึ้นแล้ว นิ่งๆครับ โอ้อยากใช้กิปเปอร์อีกซื้อมา2 ปีใช้ไว้2 ครั้งเองเอานั่นหน่อยเอาหน่อย เก็บสายดิ กระไปดูครับล่วงไม่ล่วงครับ โอ้ยเฮ้ย โอ้ย สวยครับโอ้โหเกทับกันอีกครับ ที่มันใหญ่จัดเลยวะ อย่าโมเยอะแมวโอ้โหไม่ได้ดูลืมก็ถ่ายโอ้ เฮ้ยของนะครับ นี่ครับ ตัวใหม่ฮะแบ็คเมมบ้าเจอกันครับ ไม่รู้จะสูงส่งทำไม เอาเลย โอเค ครับ ครับ นี่ครับนี่ที่มันชอบแทงอย่างนี้ป่ะแล้วมันไม่มีกองกัดไม่แม่นเลยโอ้โห กันมันที่ตัวก็ตายก็เสร็จหมดนี่เร็วต้องให้พี่มาบอกจังหวะวัดอย่างนี้ตลอดก็ไม่ไหวนะไว้นนท์พี่ก็ไม่ได้ว่างขนาดนั้น ครับผมอ้วนทั้งนั้นเลยพี่นะชอบอ้วนทุกตัวที่ 3นะครับ
โหนี่ครับ คือไม่มีตังค์ซื้อลอกซื้อคันนะครับ ไม่ใช่บางทีเล่นคันแล้วก็กระเบื้องประเด็นสายคาดนี้เท่าไหร่อะ ต่อช็อกไม่เป็นนี่ดิ ดิเรื่องหนักเลยอะ